คุณเคยสงสัยไหมครับทำไมเกือบทุกศาสนาและอารยธรรมบนโลกใบนี้ถึงมีพิธีกรรมที่ต้องใช้น้ำเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่การประพรมน้ำมนต์ในโบสถ์คริสต์การใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์ในพิธีพราหมณ์ไปจนถึงการสวดร่ายมนต์ลงในขันน้ำมนต์ของบ้านเราหากน้ำเป็นเพียงแค่สารประกอบทางเคมี H2O ธรรมดาทำไมบรรพบุรุษของเราถึงพร้อมใจกันเชื่อว่าน้ำสามารถบรรจุพลังงานหรือคำสาปแช่งเอาไว้ได้มีทฤษฎีที่น่าเหลือเชื่อกล่าวว่าน้ำอาจไม่ได้เป็นแค่ปัจจัย4แต่มันคือฮาร์ดไดรฟ์ของธรรมชาติที่บันทึกข้อมูลและแรงสั่นสะเทือนได้ทุกอย่างวันนี้ Just Law จะพาทุกคนดำดิ่งลงไปใต้ผิวน้ำเพื่อหาคำตอบว่าในโมเลกุลน้ำเหล่านั้นซ่อนรหัสลับอะไรไว้และน้ำมนต์ที่คุณเคยเห็นแท้จริงแล้วมันคือความงมงายหรือคือการโปรแกรมข้อมูลลงในสสารที่ล้ำสมัยที่สุดในจักรวาลกันแน่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ไม่ได้เริ่มจากความเชื่อครับแต่มันเริ่มจากห้องแลบที่ช็อกวงการวิทยาศาสตร์ในปี 1988 เมื่อนักภูมิคุ้มกันวิทยาชาวฝรั่งเศสชื่อชักเบนเวนิสได้ตีพิมพ์งานวิจัยในวารสารระดับโลกอย่าง Nature เกี่ยวกับทฤษฎีที่ชื่อว่าความจำของน้ำ Water Memory เขาพบเรื่องที่น่าเหลือเชื่อว่าต่อให้เราเจือจางสารละลายจนไม่เหลือโมเลกุลเดิมอยู่เลยแต่น้ำกลับยังจำและแสดงปฏิกิริยาทางเคมีเหมือนสารนั้นยังอยู่เบนเวนิสอธิบายว่าโมเลกุลของน้ำสามารถจัดตัวกันเป็นกลุ่มที่เรียกว่าคลัสเตอร์เพื่อบันทึกข้อมูลและเรียนแบบโครงสร้างของสิ่งที่มันเคยสัมผัสไว้ไม่มีความเป็นไปได้ว่าโมเลกุลใดๆสามารถอยู่ทอดได้ในสารละลายนี้ดังนั้นเราจึงต้องจินตนาการถึงความจริงที่ว่าทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้นเท่ากับว่าน้ำมีความสามารถในการท่องจำโมเลกุลมันได้เห็นในตอนต้นของการเจือจางและพันล้านของการเจือจางหลังจากที่มันยังไม่จบด้วยบนจานบางอย่างว่ามันได้เห็นโมเลกุลนั้นแล้วดังนั้นจึงได้รับการประกาศรับรองการแสดงออกของความทรงจำของน้ำแม้ทฤษฎีนี้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในยุคนั้นแต่ในอีกประมาณ10ปีต่อมาหรือช่วงปี 1999 ปริศนาเรื่องความจำของน้ำก็ถูกตอกย้ำอีกครั้งโดยดร.มาซารุ อิโมโตะจากญี่ปุ่นครับดร.อิโมโตะไม่ได้แค่บอกว่าน้ำจำได้แต่เขาทำให้เราเห็นด้วยตาครับเขาเฝ้าถ่ายภาพผลึกน้ำที่ถูกแช่แข็งหลังจากผ่านการสื่อสารด้วยคำพูดและอารมณ์ที่ต่างกันน้ำที่ได้รับฟังคำว่าขอบคุณหรือดนตรีคลาสสิกที่นุ่มนวลจะสร้างผลึกหกเหลี่ยมที่งดงามราวกับอัญมณีแต่ในทางกลับกันน้ำที่ถูกอาบด้วยคำด่าทอหรือเจตจำนงที่เกลียดชังกลับมีผลึกที่บิดเบี้ยวแตกกระจายและมืดมนมันน่าสนใจที่ได้เห็นเด็กๆประหลาดใจอย่างสมบูรณ์หลังจากที่พวกเขาได้เห็นความแตกต่างในน้ำประปาโตเกียวก่อนและหลังพวกเขาทรงคำอธิษฐานแม่ของพวกเขาค่อนข้างสงสัยก่อนการทดลองนี้แต่หลังจากนั้นพวกเขาบอกว่าเราต้องเชื่อจริงๆนี่แหละครับคือหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าน้ำไม่ใช่แค่ของเหลวแต่มันคือผู้บันทึกข้อมูล Data Carrier ที่ไวต่อแรงสั่นสะเทือนอย่างที่สุดและถ้าหากน้ำมีความจำมาตั้งแต่ปี 1988 และแสดงผลเป็นรูปร่างได้ในปี 1999 แล้วเสียงสวดมนต์ที่มนุษย์ใช้กับน้ำมันนับพันปีล่ะมันคือเรื่องงมงายหรือมันคือการตั้งใจโปรแกรมข้อมูลลงในน้ำกันแน่ลองจินตนาการถึงวิหารโบราณที่มืดสลัวนะครับมีเพียงเสียงสวดพึมพำที่ความถี่สม่ำเสมอพุ่งตรงไปยังภาชนะใส่น้ำสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่แค่พิธีกรรมตามความเชื่อแต่มันคือการจัดระเบียบโมเลกุลน้ำด้วยคลื่นความถี่เฉพาะจนกลายเป็นน้ำที่ถูกบันทึกข้อมูลโปรแกรม Water ที่พร้อมจะส่งต่อข้อมูลนั้นเข้าสู่ร่างกายของเราสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือความสอดคล้องของพิธีกรรมทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำมนต์สายมืดในลัทธิวูดูเพื่อใช้ควบคุมผู้คนหรือในทางกลับกันณมหาวิหารลูดในฝรั่งเศสที่มีน้ำพุซึ่งผู้คนนับล้านยืนยันว่าช่วยรักษาโรคที่รักษาไม่หายได้ราวกับปาฏิหาริย์ทำไมน้ำจากคนละซีกโลกถึงให้ผลลัพธ์ต่อร่างกายและจิตวิญญาณได้รุนแรงขนาดนี้เหล่านักทฤษฎีนอกตำราเริ่มตั้งสมมติฐานว่าน้ำอาจมีสภาวะที่เรียกว่าโครงสร้างผลึกเหลว Liquid Crystal ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเสาอากาศรับแรงสั่นสะเทือนจากจิตใจมนุษย์
นี่อาจเป็นเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมทุกศาสนาต้องใช้น้ำเป็นสื่อกลางเพราะมันคือสสารที่คุยกับจิตวิญญาณได้ง่ายที่สุดหรือแท้จริงแล้วน้ำมนต์ก็คือฮาร์ดไดรฟ์มีชีวิตในรูปแบบของเหลวที่ถูกเขียนทับข้อมูลใหม่ๆลงไปด้วยเจตจำนงของมนุษย์และทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมมิติที่เชื่อมโยงคำอธิษฐานของเราเข้ากับโลกของสสารได้อย่างสมบูรณ์แบบ คราวนี้ลองขยับปริศนานี้มาให้ใกล้ตัวกว่าเดิมครับหากเรายอมรับว่าน้ำคือฮาร์ดไดรฟ์มีชีวิตที่บันทึกข้อมูลได้จริงคุณเคยหยุดคิดไหมว่าน้ำที่ประกอบอยู่ในร่างกายของคุณกว่า 70% กำลังบันทึกอะไรอยู่โดยเฉพาะสมองที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบสูงถึง 80% ทุกครั้งที่คุณโกรธแค้นสะบดด่าโทตัวเองหรือตกอยู่ในสภาวะความเครียดที่ถาโถมแรงสั่นสะเทือนเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนแต่มันถูกเขียนทับลงไปในน้ำที่ไหลเวียนอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ในตัวคุณหากผลึกน้ำในห้องแลบของดร.อิโมโตะยังบิดเบี้ยวได้เพราะคำสาปแล้วน้ำในร่างกายมนุษย์ที่ถูกอาบด้วยความคิดลบๆตลอด 24 ชั่วโมงจะมีสภาพเป็นอย่างไรนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่อธิบายว่าทำไมใจถึงส่งผลต่อกายได้รุนแรงนักเพราะคุณกำลังโปรแกรมข้อมูลขยะลงไปในระบบปฏิบัติการที่สำคัญที่สุดของชีวิตโดยที่คุณไม่รู้ตัวบางทีน้ำมนต์ที่เราวิ่งหาจากภายนอกเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอาจเทียบไม่ได้เลยกับเจตจำนงที่คุณใส่ลงไปในน้ำในตัวคุณเองทุกวันสุดท้ายแล้วความลับของน้ำและรหัสลับจากอดีตจนถึงห้องแลบสมัยใหม่บอกอะไรเรามันบอกเราว่าน้ำมนต์หรือน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความเชื่อแต่มันคือภูมิปัญญาที่พยายามจะบอกว่าน้ำคือสื่อกลางที่เชื่อมโลกแห่งจิตวิญญาณเข้ากับโลกของสสารและเราทุกคนคือผู้ถือสิทธิ์ในการเขียนข้อมูลลงบนฮาร์ดไดรฟ์เหล่านั้นในวันที่โลกหมุนเร็วและเต็มไปด้วยเสียงรบกวนผมอยากให้คุณลองหยุดสักวินาทีมองดูน้ำในแก้วก่อนจะดื่มหรือสัมผัสน้ำในร่างกายด้วยความรู้สึกขอบคุณหากน้ำจำได้ทุกอย่างเราก็ควรเลือกที่จะให้มันจำแต่สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้ทุกหยดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเราคือน้ำมนต์ที่คอยบำบัดและเยียวยาเราจากภายในอย่างแท้จริงแล้วคุณล่ะครับหลังจากฟังเรื่องนี้แล้วคุณจะพูดอะไรกับน้ำในแก้วถัดไปของคุณหรือคุณเคยรู้สึกถึงพลังของน้ำมนต์ในรูปแบบไหนบ้างคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับ Just Law ได้นะครับถ้าชอบการเดินทางข้ามพรมแดนความรู้แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ความลับนี้ออกไปเพื่อให้ทุกคนได้เริ่มโปรแกรมชีวิตใหม่ผ่านสายน้ำในตัวเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ